รอไอ้เชี่ยหนึ่งเดียวเลยขับใส่อ้อยซอยเด็กอาจเนี่ยนะโอ้ยซอยนึงช่างนะลูกเลยเพราะว่าซอยมันบางฮะโอ้ปะทอปะแทงใช่ป่ะนั่งดามสร้างใหม่